ลาไข่ปลาอะไรเนี่ยเขาเรียกน่าจะตระกูลกดนะครับตัวแรกแกงหน่อไม้ดองเนี่ยแรกคืนนี้นะครับกินกุ้งฝอยครับกุ้งฝอยมาด้วยกุ้งฝอยมานิดหน่อยมาตกกุ้งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับสัก9 โมง 10 โมงนั่นแหละเปิดร้านต่อโอเคนะครับรู้เรื่องครับ